พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูภูไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขงนี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนครพนมนี่คือทีมงานศิลปินเรือไฟนครพนมนะครับในส่วนหนึ่งในการที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาทำตะเกียงให้เกิดแสงประกายไฟปล่อยพาเหรดในวันที่17 เดือนตุลาที่จะถึงนี้ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกจังหวัดมาเที่ยวชมนครพนมในวันที่17 เดือนตุลาที่จะถึงนี้